ครับจากบริษัทไอด้านะครับวันนี้กำลังจะเทสงานและส่งงานนะครับเอ่อเป็นโปรเจกต์ระบบภาพและเสียงห้องประชุมนะครับบริษัท TOG นะครับก็อันนี้เราจะเทสภาพคลิปวิดีโอนะฮะภาพอาจารย์เปิดเลยครับสวัสดีครับนี่คือรุ่น ST220เลยครับสามารถใช้งานกับออนไฟฟ้ากับกระดิ่งเท่านั้นนะครับใช้ได้แค่สองอย่างนี้นะครับสามารถตั้งวินาทีได้ทั้งหมด5 วินาทีนะครับต่ำสุดอันนี้มาเกือบสุดห้องเลยนะครับสุดห้องแล้วนะสุดห้องแล้วครับง่ายมากครับสามารถตั้งโปรแกรมได้ทั้งหมด50ภาพยังเห็นชัดเจนนะอันนี้ของ Epson นะครับเครื่องฉายของ Epson ครับตัว4004นะความสว่าง4004ลูเมนนะทำงานได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์ครับทำงานได้ทุกวันครับเหมาะมากครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะครับทำเพื่อให้ได้เรื่องเดียวใช้งานง่ายมากครับที่เราจะหมุนจะกดให้ดูครับว่ามันเป็นโปรแกรมเล่นจริงหรือไม่เมนูนะครับโปรแกรมนะครับโปรแกรมที่1นะครับ1 ถึง 50ครับส่วนนะครับระบบภาพระบบเสียงนะฮะระบบเสียงประมาณนี้ครับมีมิกเซอร์นะครับมี power amp นะของ Yamaha นะช่างกำลังคอนโทรลนะครับผ่านโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้ครับผลงานจากบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะเว็บไซต์ timerida.com นะครับ ID Line นะครับ timerida นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์0869752198ขอบคุณครับ